ประวัติลูกหนังคลิปนี้ขอเสนอมันเอาอีกแล้วไซมอนฮูเปอร์เกมพรีเมียร์ลีกค่ำคืนที่ผ่านมาคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ไปแบบสุดมัน 3-3 แต่ทว่าแสงไฟสปอตไลท์มันไม่ได้ส่องไปที่เกมครับแต่มันจับไปที่ไซมอนฮูเปอร์ผู้ตัดสินหลักในเกมนี้ที่ทำหน้าที่ได้อย่างน่ากังขาอีกครั้งในช่วงท้ายเกมช่วงทดเจ็บนาทีที่ 90+4 ผู้ตัดสินไซมอนฮูเปอร์ทำมือท่าปล่อยบอลได้เปรียบและให้เล่นต่อจากจังหวะที่ฮาแลนด์โดนทำฟาวล์ตรงกลางสนามและจ่ายบอลให้แจ็คกิลิตกำลังหลุดเดี่ยวเข้าไปลุ้นทำประตูจู่ๆไซมอนฮูเปอร์ดันเป่าหยุดเกมให้เป็นจังหวะฟาวล์ย้อนหลังซะงั้นทั้งที่ฮาแลนด์เล่นต่อได้และไม่ได้ต้องการฟาวล์ใดๆมันเกิดเครื่องหมายคำถามตัวโตครับทั้งนักเตะทีมงานและแฟนบอลซิตี้ในสนามว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งที่ฮูเปอร์ปล่อยให้ได้เปรียบและเล่นต่อไปแต่พอลูกหลุดเดี่ยวกับเป่าฟาวล์ย้อนหลังนักเตะฝั่งซิตี้เดินเข้ามาประท้วงเข้ามาโวยโดยเฉพาะฮาแลนด์ที่เรียกได้ว่าตะบะแตกเต็มที่ครับกับจังหวะนี้ที่เจ้าตัวถึงกับหงุดหงิดสุดๆอารมณ์แบบเมื่อกี้ให้เล่นต่อแต่เป่าย้อนหลังอะไรของมึงมันพูดยากตอนที่ดูภาพช้าจังหวะที่ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหลังจากให้สัญญาณเล่นต่อพอผ่านบอลไปแล้วแต่มีเสียงนกหวีดตามหลังมาเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่คือคำสัมภาษณ์ส่วนหนึ่งของเป๊ปเกี่ยวกับจังหวะนี้ครับและมันเกิดดราม่าข้อกังขาคอรหากับผู้ตัดสินรายนี้อีกครั้งฮูเปอร์ทำพลาดมหันต์แบบโคตรจะน่าเกลียดให้เห็นไปแล้ว2 ครั้งพร้อมกับคำว่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งยังมีความผิดพลาดตั้งแต่เกมแรกในนัดแมนยูเจอวูลแฮมป์ตันซึ่งไม่ให้จุดโทษกับวูฟในช่วงท้ายเกมจังหวะที่โอนาน่าออกไปไม่เจอบอลแล้วไปตบเข้าที่หน้าซาซ่าคาราสิตนักเตะวูฟแบบเต็มๆซึ่งสุดท้ายหลังจบเกมนัดนั้นทางสมาคมผู้ตัดสินก็ได้ออกมาขอโทษแกรี่โอนิลกุนซือวูฟแฮมป์ตันและยอมรับว่าจังหวะนั้นควรเป็นลูกจุดโทษของวูฟจริงๆซึ่งก็ได้มีการแบนไซมอนฮูเปอร์และทางทีมงานกรรมการในนัดนั้นไม่ให้ทำหน้าที่ในเกมต่อไปและนัดที่มีดราม่าหนักของฮูเปอร์มันเกิดขึ้นอีกครั้งในเกมสเปอร์เปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลกับจังหวะปัญหาลูกยิงของดิอาร์ตที่มันไม่ล้ำหน้าแต่ทางไซมอนฮูเปอร์ผู้ตัดสินในนัดนั้นเป่าให้เป็นลูกล้ำหน้าทั้งที่จริงความผิดพลาดมันคือ VAR ที่ไม่ได้ตีเส้นให้ดูและสื่อสารกันผิดพลาดแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้แม้แต่จะเดินไปดูจอด้วยตัวเองมารู้ทีหลังเพียงแค่ไม่กี่วิแต่ก็ไม่ได้ให้ย้อนหลังและให้เกมดำเนินต่อไปสุดท้ายออกมาเปิดเผยคลิปเสียงที่สื่อสารกันผิดพลาดในจังหวะนั้นและออกมายอมรับขอโทษจนมาตัดสินดราม่าอีกครั้งในเกมบิ๊กแมตช์เมื่อคืนสุดท้ายนี่ไม่ใช่ความผิดของสเปอร์ครับย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสเปอร์มันเป็นความผิดพลาดของบุคคลกรรมการที่ชื่อว่าไซมอนฮูเปอร์แค่มันมาเกิดขึ้นเพราะการที่เขาลงตัดสินหน้าสเปอร์เท่านั้นและดูทรงแล้วเดี๋ยวทางสมาคมผู้ตัดสินก็ออกมาแค่ขอโทษให้มันจบไปเท่านั้นและนี่คือดราม่าของกรรมการที่ชื่อว่าไซมอนฮูเปอร์มันเอาอีกแล้ว